ครับทุกท่านวันนี้กับผมคลิปน้องหนุ่ยคือขยะนะครับในคลิปนี้เป็นขวดพลาสติกครับขวดน้ำดื่มเราจะใช้ในส่วนของฝาขวดน้ำดื่มครับกลับมาใช้งานกันครับดีกว่าทิ้งให้เป็นขยะนะครับทีนี้เกลื่อนนะครับเวลาทิ้งก็คือจะไปติดตันตามท่อระบายน้ำกันนะครับก็เก็บชิ้นส่วนนี้กลับมาใช้งานกันครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดน้ำดื่มครับผม